ทำไมในช่วง 5-10 นาทีแรกของการออกกำลังกายไม่ว่าจะเป็นการวิ่งการปั่นจักรยานหรือแม้แต่การเต้นตามคลิปใน YouTube ร่างกายเราถึงรู้สึกเหนื่อยหอบอย่างรุนแรงหัวใจเต้นรัวเหมือนจะหลุดออกมาข้างนอกแถมขาก็หนักอึ้งเหมือนมีใครเอาลูกตุ้มมาถ่วงไว้ทั้งที่จริงๆแล้วเราเพิ่งจะเริ่มต้นได้ไม่นานความรู้สึกก้ำกึ่งระหว่างจะไปต่อหรือจะพอแค่นี้มักจะเกิดขึ้นในช่วงเวลานี้เสมอและหลายคนก็เลือกที่จะหยุดเพียงเพราะเชื่อว่าร่างกายยังไม่เริ่มเผาผลาญไขมันเลยจนกว่าจะผ่านนาทีที่ 20 ไปแล้วแต่ก่อนที่เราจะไปตัดสินว่านาทีที่ 20 คือเส้นชัยหรือกำแพงเราต้องเข้าใจก่อนครับว่าร่างกายมนุษย์เราไม่ใช่เครื่องจักรที่มีปุ่มเปิดปิดเพียงปุ่มเดียวแต่มันคือระบบไฮบริดที่ซับซ้อนและชาญฉลาดอย่างไม่น่าเชื่อร่างกายเราไม่ได้มีถังน้ำมันถังเดียวแต่มีคลังพลังงานหลักๆถึง3ระดับที่ทำงานประสานกันอยู่ตลอดเวลาเพียงแต่อัตราส่วนในการดึงออกมาใช้นั้นขึ้นอยู่กับสถานการณ์และความเร่งด่วนลองนึกภาพตามนะครับว่าในวินาทีแรกที่คุณเริ่มออกกำลังกายร่างกายต้องการพลังงานทันทีแบบเสี้ยววินาทีในช่วงนี้ร่างกายจะดึงพลังงานจากถังแรกที่ชื่อว่า ATP และ Creatine Phosphate ซึ่งเปรียบเสมือนน้ำมันออกเทนสูงที่อยู่ในกระบอกสูบพร้อมจุดระเบิดทันทีแต่มันมีปริมาณน้อยมากครับใช้ได้เพียงแค่ไม่กี่วินาทีเท่านั้นเพราะถังแรกเริ่มพร่องร่างกายต้องรีบสับสวิตช์ไปใช้ถังที่2ทันทีนั่นคือไกลโคเจนหรือแป้งที่สะสมอยู่ในกล้ามเนื้อและตับของเราเหตุผลที่ร่างกายเลือกใช้แป้งก่อนในช่วงเริ่มต้นไม่ใช่เพราะมันเกลียดไขมันนะครับแต่เป็นกลไกทางชีวภาพที่เน้นความอยู่รอดแป้งเป็นเชื้อเพลิงที่เผาไหม้ได้ง่ายและรวดเร็วมากแม้ในสภาวะที่มีออกซิเจนไม่เพียงพอร่างกายก็ยังสามารถสลายแป้งมาเป็นพลังงานได้ซึ่งในช่วงนาทีแรกๆของการขยับตัวระบบหายใจและระบบไหลเวียนโลหิตของเรายังปรับตัวไม่ทันความต้องการพลังงานพุ่งสูงขึ้นกระทันหันแต่ออกซิเจนที่หายใจเข้าไปยังส่งไปถึงเซลล์กล้ามเนื้อในปริมาณไม่มากพอภาวะนี้ในทางวิทยาศาสตร์เราเรียกว่าหนี้ออกซิเจนครับคือช่วงที่ร่างกายกำลังกู้ยืมพลังงานจากการสลายแป้งแบบไม่ใช้ออกซิเจนมาใช้ก่อนผลข้างเคียงที่ตามมาคือการสะสมของกรดแลคติกและความเป็นกรดในเลือดที่สูงขึ้นซึ่งนี่แหละครับคือตัวการที่ทำให้เราสั่นหายใจไม่ทันและรู้สึกปวดเมื่อยกล้ามเนื้อในช่วง10 นาทีแรกหลายคนเข้าใจผิดว่าอาการเหนื่อยแทบขาดใจนี้คือสัญญาณว่าร่างกายกำลังพังหรือร่างกายยังไม่ยอมเผาผลาญไขมันเสียทีแต่จริงๆแล้วมันคือช่วงที่ร่างกายกำลังอุ่นเครื่องและพยายามจัดระเบียบการลำเลียงออกซิเจนให้เข้าที่ในขณะที่แป้งกำลังถูกเผาไหม้อย่างดุเดือดไขมันซึ่งเป็นถังพลังงานที่ใหญ่ที่สุดในร่างกายกลับนั่งดูอยู่เงียบๆไม่ใช่ว่ามันไม่อยากช่วยนะครับแต่ไขมันเปรียบเสมือนถ่านหินก้อนใหญ่ที่ให้พลังงานมหาศาลทว่ามันจุดติดยากมากการจะเผาไขมัน1 โมเลกุลต้องใช้ออกซิเจนจำนวนมหาศาลและผ่านกระบวนการทางเคมีที่ซับซ้อนกว่าแป้งหลายเท่าตัวดังนั้นในช่วงที่ออกซิเจนยังเข้าไม่ถึงเซลล์อย่างเต็มที่ประตูคลังไขมันจึงยังถูกปิดล็อกไว้เกือบสนิทคำถามที่น่าสนใจก็คือแล้วถ้าร่างกายเราฉลาดขนาดนี้ทำไมมันถึงไม่ยอมดึงไขมันออกมาใช้ให้เร็วขึ้นล่ะคำตอบซ่อนอยู่ในรหัสพันธุกรรมที่ถูกออกแบบมาเพื่อการเอาชีวิตรอดในยุคบรรพกาลครับสำหรับร่างกายแล้วไขมันคือสมบัติล้ำค่าที่สุดมันคือหลักประกันว่าเราจะมีชีวิตอยู่รอดในช่วงที่ขาดแคลนอาหารร่างกายจึงมีสัญชาตญาณในการหวงแหนไขมันเป็นอันดับหนึ่งและจะยอมเปิดคลังนี้ออกมาใช้ก็ต่อเมื่อมันมั่นใจแล้วว่ากิจกรรมที่เรากำลังทำอยู่นั้นมีความต่อเนื่องมั่นคงและมีปริมาณออกซิเจนที่ไหลเวียนในระบบเพียงพอที่จะเผาไหม้ไขมันได้อย่างมีประสิทธิภาพเมื่อเวลาผ่านไปสักระยะระบบหัวใจและปอดเริ่มทำงานสอดคล้องกันมากขึ้นออกซิเจนเริ่มถูกส่งไปยังไมโทคอนเดรียซึ่งเป็นโรงไฟฟ้าในเซลล์ได้อย่างเต็มที่ช่วงนี้เองที่ความรู้สึกเหนื่อยแทบตายจะเริ่มคงที่หรือที่เราเรียกกันว่าสภาวะคงที่ร่างกายจะเริ่มผ่อนการใช้แป้งลงทีละนิดและค่อยๆแง้มประตูคลังไขมันออกมาใช้ทีละน้อยกระบวนการเปลี่ยนถ่ายเชื้อเพลิงนี้เองที่เป็นจุดเริ่มต้นของคำถามที่ว่าแล้วนาทีที่ 20มันมีมนต์ขลังอะไรหรือมันเป็นแค่ตัวเลขสมมุติที่บอกต่อกันมาคุณเคยสังเกตไหมครับว่าหลังจากผ่านพ้นช่วงที่ทรมานที่สุดในช่วงแรกไปได้บางครั้งเราจะรู้สึกว่าลมหายใจเริ่มนิ่งขึ้น
ขาเริ่มก้าวได้เองเหมือนมีแรงส่งอัตโนมัติภาวะนี้แหละครับคือช่วงเวลาที่ร่างกายกำลังตัดสินใจว่าจะใช้พลังงานจากแหล่งไหนเป็นหลักและนั่นคือหัวใจสำคัญของการไขรหัสร่างมนุษย์ในวันนี้ครับลองทบทวนดูนะครับว่าในการออกกำลังกายครั้งสุดท้ายของคุณหยุดเพียงเพราะความเหนื่อยหอบในช่วง10 นาทีแรกหรือคุณเลือกที่จะก้าวข้ามหนี้ออกซิเจนนั้นไปเพื่อดูว่าร่างกายจะเริ่มเปิดประตูคลังไขมันให้คุณเมื่อไหร่กันแน่เราเดินทางมาถึงจุดที่ร่างกายเริ่มปรับจูนระบบหายใจและอัตราการเต้นของหัวใจให้เข้าที่แล้วนะครับแต่คำถามสำคัญที่ค้างคาใจทุกคนก็คือแล้วอะไรล่ะที่เป็นกุญแจไขประตูคลังไขมันที่ถูกล็อกไว้อย่างแน่นหนาในช่วงแรกทำไมบางคนถึงเริ่มเผาผลาญไขมันได้ตั้งแต่นาทีที่10ในขณะที่บางคนวิ่งไปครึ่งชั่วโมงแล้วร่างกายก็ยังตะบี้ตะบันใช้แต่แป้งจนหมดแรงหน้ามืดไปซะก่อนความลับนี้ไม่ได้อยู่ที่ความอึดของกล้ามเนื้อเพียงอย่างเดียวครับแต่มันอยู่ที่สภาพแวดล้อมทางเคมีภายในเลือดของเราโดยมีตัวละครหลักคือฮอร์โมนที่ชื่อว่าอินซูลินลองนึกภาพว่าอินซูลินคือผู้คุมประตูคลังไขมันครับหน้าที่หลักของเขาคือการเก็บพลังงานส่วนเกินเข้าคลังและตราบใดที่ระดับอินซูลินในเลือดของคุณยังสูงอยู่ไม่ว่าจะเป็นเพราะคุณเพิ่งทานชานมไข่มุกหรือข้าวเหนียวหมูปิ้งก่อนมาออกกำลังกายผู้คุมคนนี้จะล็อกประตูคลังไขมันไว้อย่างแน่นหนาที่สุดร่างกายจะถูกบังคับให้ใช้พลังงานจากน้ำตาลในเลือดและแป้งในกล้ามเนื้อเท่านั้นเพราะในทางชีวภาพการมีน้ำตาลในเลือดสูงคือภาวะที่ต้องรีบจัดการก่อนนี่คือเหตุผลว่าทำไมทฤษฎี20 นาทีถึงเกิดขึ้นครับเพราะโดยทั่วไปแล้วเมื่อเราเริ่มขยับตัวต่อเนื่องไปสักพักระดับอินซูลินจะค่อยๆลดลงในขณะที่ฮอร์โมนฝั่งตรงข้ามอย่างกลูคากอนและอะดรีนาลินจะเริ่มพุ่งสูงขึ้นฮอร์โมนกลุ่มนี้แหละครับที่เป็นเหมือนกุญแจผีที่ไปสะกิดเซลล์ไขมันให้เริ่มกระบวนการที่เรียกว่าไลโพลิซิสหรือการแตกตัวของไขมันสะสมให้กลายเป็นกรดไขมันอิสระเพื่อลอยไปตามกระแสเลือดมุ่งหน้าสู่กล้ามเนื้อแต่กระบวนการนี้มันใจร้อนไม่ได้ครับไขมันที่ถูกปล่อยออกมาไม่ได้เปลี่ยนเป็นพลังงานได้ทันทีมันต้องเดินทางเข้าสู่โรงไฟฟ้าขนาดจิ๋งในเซลล์ที่เรียกว่าไมโตคอนเดรียซึ่งกระบวนการนี้ต้องการออกซิเจนอย่างมหาศาลและต้องการโปรตีนตัวพาที่คอยขนส่งไขมันข้ามกำแพงเซลล์เข้าไปเผาไหม้หากคุณออกกำลังกายหนักเกินไปจนหอบจนพูดไม่ได้นั่นแปลว่าคุณกำลังขาดออกซิเจนร่างกายจะสั่งปิดระบบเผาไขมันทันทีเพราะมันทำงานไม่ไหวและจะกลับไปใช้แป้งแบบไม่ใช้ออกซิเจนแทนซึ่งจะทำให้คุณเหนื่อยเร็วขึ้นไปอีกดังนั้นตัวเลข20 นาทีจึงไม่ใช่กำแพงที่ข้ามไปแล้วจะเจอขุมทรัพย์ทันทีแต่มันคือค่าเฉลี่ยของเวลาที่ร่างกายส่วนใหญ่ใช้ในการลดระดับอินซูลินและเพิ่มระดับอะดรีนาลินจนถึงจุดที่การสลายไขมันทำงานได้เต็มประสิทธิภาพมากกว่าการสลายแป้งเราเรียกจุดตัดนี้ว่า crossover concept ครับคือจุดที่สัดส่วนการใช้ไขมันเริ่มแซงหน้าการใช้แป้งนั่นเองความจริงที่น่าทึ่งกว่านั้นคือร่างกายของแต่ละคนมีความยืดหยุ่นทางเมตาบอลิซึมไม่เท่ากันครับนักกีฬาที่ฝึกฝนมาอย่างดีอาจจะใช้เวลาเพียง5 นาทีในการดึงไขมันมาใช้ในขณะที่คนที่ใช้ชีวิตแบบนั่งกินนอนกินมานานร่างกายอาจจะลืมวิธีใช้ไขมันไปเลยแม้จะวิ่งไป40 นาทีร่างกายก็ยังดื้อที่จะใช้แต่แป้งจนเกิดอาการชนกำแพงหรือหมดแรงกระทันหันเพราะไขมันที่มีอยู่มหาศาลกลับดึงออกมาใช้ไม่ได้และเราจะฝึกให้ร่างกายกลายเป็นเครื่องจักรเผาไขมันที่เก่งขึ้นได้อย่างไรคำตอบไม่ใช่การโหมวิ่งให้หนักที่สุดเท่าที่จะทำได้ครับแต่คือการออกกำลังกายในระดับความเข้มข้นที่พอดีหรือที่หลายคนรู้จักในชื่อโซน2คือความเหนื่อยในระดับที่ยังพอพูดเป็นประโยคได้ยาวๆในสภาวะนี้ร่างกายจะมีออกซิเจนเพียงพอที่จะเลี้ยงระบบการเผาไขมันให้ทำงานต่อเนื่องได้นานที่สุดยิ่งคุณฝึกในสภาวะนี้บ่อยเท่าไหร่ร่างกายจะเริ่มสร้างไมโตคอนเดรียเพิ่มขึ้นและสร้างโปรตีนตัวพาไขมันมากขึ้นพูดง่ายๆคือคุณกำลังขยายท่อส่งน้ำมันจากคลังไขมันให้ใหญ่ขึ้นนั่นเองอย่างไรก็ตามมีข้อควรระวังที่สำคัญมากครับ
การพยายามเร่งกระบวนการนี้ด้วยการอดอาหารอย่างสุดโต่งหรือการหักโหมออกกำลังกายในขณะที่ร่างกายไม่พร้อมอาจนำไปสู่ภาวะกล้ามเนื้อสลายหรือระบบเผาผลาญพังในระยะยาวได้ร่างกายมนุษย์ต้องการการปรับตัวแบบค่อยๆเป็นค่อยไปหากคุณมีโรคประจำตัวเช่นเบาหวานหรือโรคหัวใจการปรับเปลี่ยนพฤติกรรมเหล่านี้ควรอยู่ภายใต้การแนะนำของผู้เชี่ยวชาญเสมอเพราะกลไกฮอร์โมนของแต่ละคนมีความไวไม่เท่ากันสรุปแล้วกำแพง 20 นาทีไม่ใช่กฎเหล็กทางฟิสิกส์แต่มันคือจังหวะเวลาทางชีวภาพที่ร่างกายขอเวลาในการจัดสรรทรัพยากรพลังงานที่คุณใช้ในช่วง 19 นาทีแรกไม่ได้สูญเปล่าครับแต่มันคือการเตรียมความพร้อมคือการเคลียร์ทางให้อินซูลินลดลงเพื่อให้นาทีที่ 21 กลายเป็นนาทีทองของการดึงพลังงานสำรองมาใช้อย่างแท้จริงการเข้าใจร่างกายไม่ใช่เรื่องของการทำตามสูตรสำเร็จเพียงอย่างเดียวแต่คือการสังเกตสัญญาณที่ร่างกายส่งออกมาถ้าวันนี้คุณยังเหนื่อยหอบที่นาทีที่ 10 อย่าเพิ่งท้อครับนั่นคือสัญญาณว่าเครื่องยนต์ไฮบริดของคุณกำลังเริ่มทำงานและถ้าคุณทำสม่ำเสมอวันหนึ่งคุณจะพบว่าร่างกายของคุณสามารถดึงไขมันมาใช้ได้ตั้งแต่วินาทีแรกที่คุณเริ่มก้าวเดินถ้าคุณชอบการค่อยๆไขรหัสสิ่งที่เกิดขึ้นในร่างกายแบบเข้าใจง่ายและเห็นภาพตามได้แบบนี้ฝากกดติดตามช่องไขรหัสร่างมนุษย์ไว้ด้วยนะครับเราจะร่วมกันถอดรหัสความลับของร่างกายไปทีละชั้นเพื่อให้คุณเข้าใจตัวเองและดูแลสุขภาพได้อย่างมีเหตุผลมากขึ้นส่วนใครที่มีประสบการณ์เรื่องการก้าวข้ามกำแพงความเหนื่อยหรืออยากให้เราเจาะลึกเรื่องไหนเป็นพิเศษลองคอมเมนต์แลกเปลี่ยนกันไว้ได้เลยครับ